รายการฟินปากขอเสนอมูสวานิลารสชีสมาสคาโปนช็อกโกแลตและชาเขียวที่เสิร์ฟในถ้วยช็อกโกแลตเพียงแค่มีซอสช็อกโกแลตกาแฟชาเขียวนมบิสกิตเลดี้ฟิงเกอร์มาสคาโปนช็อกโกแลตและมูสวานิลาเท่านั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า